สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องใหญ่เลยนะครับเป็นเรื่องของร่างประกาศฉบับใหม่จากกสทชที่บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมวงการวิทยุสมัครเล่นบ้านเราไปเลยซึ่งนี่น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ10 ปีเลยก็ว่าได้ครับใครที่อยู่ในวงการนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับคำถามแรกที่หลายคนคงอยากรู้เลยก็คือแล้วทำไมอยู่ๆถึงต้องมาเปลี่ยนการตอนนี้ล่ะมันมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับถ้าเราลองดูไทม์ไลน์กันนะครับจะเห็นเลยว่ากฎที่เราใช้กันอยู่เนี่ยโอ้โหมันตั้งแต่ปี 2557 แล้วนะครับก็คือเกือบ10 ปีแล้วมีแก้เล็กๆน้อยๆไปทีหนึ่งตอนปี 60เพราะฉะนั้นการจะมาปรับใหญ่กันรอบนี้ก็ต้องบอกว่าถึงเวลาแล้วล่ะครับ ส่วนเหตุผลทางการที่ทางกสทชเขาให้ไว้เนี่ยก็คือตรงไปตรงมามากครับก็คือเพื่อให้กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันทันสมัยให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์กับเทคโนโลยีที่เป็นอยู่ในปัจจุบันพูดง่ายๆก็คืออัปเดตให้เข้ากับยุคสมัยนั่นแหละครับเอาละครับแล้วในร่างประกาศฉบับใหม่เนี่ยเป้าหมายหลักๆของเขาคืออะไรกันแน่เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเก่าๆแล้วก็สร้างอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นได้บ้างหัวใจสำคัญของร่างนี้เลยนะครับคือการทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นตั้งแต่ขั้นตอนการสอบการออกใบประกาศคือพยายามจะลดอุปสรรคต่างๆออกไปเพื่อให้คนทั่วไปที่สนใจเนี่ยเข้ามาในวงการนี้ได้ง่ายขึ้นแถมยังรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างการสอบออนไลน์หรือ e-testing แล้วก็มีเรื่องการสอบภาษาอังกฤษเพิ่มเข้าไปด้วยครับมาถึงส่วนที่ผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดแล้วล่ะครับนั่นก็คือเรื่องการสอบมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับโอ้โหอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากคือแต่ก่อนเนี่ยจะสอบเลื่อนขั้นจากขั้นต้นไปขั้นกลางหรือจากขั้นกลางไปขั้นสูงต้องรออย่างน้อย1 ปีเต็มๆเลยนะครับแต่กฎใหม่ที่เสนอมาเนี่ยคือยกเลิกการรอ1 ปีไปเลยแค่สอบผ่านระดับก่อนหน้าปุ๊บก็ไปต่อได้เลยเหมือนเป็นการเปิดทางให้คนที่พร้อมคนที่เก่งๆได้ไปต่อแบบไม่ต้องสะดุดเลยครับอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับเรื่องจำนวนคนสมัครสอบขั้นต่ำกฎเดิมเนี่ยนะครับถ้าจะจัดสอบขั้นต้นได้ทีหนึ่งต้องมีคนสมัครอย่างน้อย100 คนขั้นกลางหรือขั้นสูงก็50 คนซึ่งในบางพื้นที่การจะรวมคนให้ได้ขนาดนั้นมันยากมากแต่กฎหมายบอกว่าโอเคไม่ต้องฟิกซ์ตัวเลขและให้มันยืดหยุ่นตามสถานที่และความพร้อมนี่เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับเพราะมันอาจจะทำให้มีการจัดสอบในต่างจังหวัดในพื้นที่เล็กๆได้บ่อยขึ้นมากเลยครับทีนี้มาดูเรื่องค่าใช้จ่ายกันบ้างหลายคนอาจจะกังวลแต่ดูในตารางนี้นะครับแม้ว่าเขาจะมีการปรับสัดส่วนค่าธรรมเนียมภายในนิดหน่อยเช่นตัดค่าใบสมัครกับคู่มือออกไปรวมกับค่าสอบแต่พอรวมเบ็ดเสร็จแล้วยอดสุดท้ายก็ยังคงเป็น300 บาทเท่าเดิมเป๊ะๆครับสบายใจได้อีกอย่างที่ทันสมัยขึ้นมากเลยก็คือเรื่องการรับใบประกาศครับจากเดิมที่เราจะได้เป็นกระดาษเป็นเอกสารกฎใหม่จะเพิ่มทางเลือกให้รับเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ได้ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะรวดเร็วขึ้นสะดวกขึ้นไม่ต้องกลัวหายด้วยถือการปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวเลยครับมาถึงอีกหนึ่งเรื่องใหม่ที่ผมว่าว้าวมากแล้วก็น่าจะถูกใจหลายๆคนเลยครับนั่นก็คือการเปิดโอกาสใหม่สำหรับการสอบเลื่อนเป็นขั้นกลางครับนั่นก็คือจะมีการเปิดสอบภาคทฤษฎีสำหรับขั้นกลางเป็นภาษาอังกฤษครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเทียบเคียงได้กับใบอนุญาตระดับ General Class ของ FCC ที่อเมริกาเลยนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะยกระดับตัวเองโดยจะเน้นไปที่ภาคทฤษฎีล้วนๆเลยและจุดที่พีคที่สุดสำหรับตัวเลือกการสอบภาษาอังกฤษนี้ก็คือไม่ต้องสอบรหัสมอสครับใช่แล้วครับฟังไม่ผิดสำหรับใครที่เลือกเส้นทางนี้จะไม่มีการสอบปฏิบัติรับส่งรหัสมอสซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนเลยทีเดียวเอาละครับที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยต้องย้ำอีกทีนะครับว่ามันยังเป็นแค่ร่างประกาศเท่านั้นยังไม่ได้บังคับใช้จริงซึ่งนี่แหละครับคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเพราะเป็นโอกาสที่พวกเราชุมชนนักวิทยุสมัครเล่นจะได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นครับแล้วประเด็นไหนล่ะที่ทางกสทชเขาอยากจะรับฟังความคิดเห็นจากพวกเราเป็นพิเศษมาดูกันเลยครับนี่คือหัวข้อหลักๆเลยครับที่เขาเปิดรับฟังก็จะมีตั้งแต่เรื่องการมอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่เพื่อให้มันคล่องตัวขึ้นแล้วก็เรื่องกระบวนการสอบทั้งหมดที่เราคุยกันไปไม่ว่าจะเป็นใบประกาศแบบอิเล็กทรอนิกส์คุณสมบัติผู้สมัครจำนวนคนขั้นต่ำการสอบ e-testing และแน่นอนเรื่องการเพิ่มสอบภาษาอังกฤษลองดูนะครับว่าแต่ละข้อเนี่ยมันจะส่งผลกับพวกเรายังไงเพื่อที่เราจะได้ให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์จริงๆครับเพราะฉะนั้นนะครับร่างประกาศฉบับนี้ไม่ใช่แค่เอกสารแต่มันคือโอกาสสำคัญจริงๆที่พวกเราชุมชนคนวิทยุสมัครเล่นจะได้ร่วมกันส่งเสียงเพื่อกำหนดอนาคตของวงการเราด้วยมือของพวกเราเองครับมาร่วมกันสร้างคลังความรู้ของเราไปด้วยกันนะครับ
การที่เราจะร่วมกันแสดงความคิดเห็นโดยใช้ข้อมูลและความเข้าใจเนี่ยแหละครับจะเป็นพลังที่ช่วยให้เราได้กฎเกณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของพวกเราทุกคนเพราะโลกของวิทยุสมัครเล่นมันกว้างใหญ่และมีอะไรน่าค้นหาอีกเยอะเลยและผมก็เชื่อจริงๆครับว่าพลังของชุมชนเนี่ยแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดดังนั้นถ้าพี่ๆเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นมีข้อสงสัยตรงไหนหรืออยากจะแลกเปลี่ยนเทคนิคความคิดเห็นหรือแม้แต่อยากให้เราช่วยไปหาข้อมูลเรื่องไหนมาสรุปให้ฟังเป็นพิเศษไม่ต้องลังเลเลยนะครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยเรามาช่วยกันสร้างคลังความรู้ของพวกเราให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73